ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงคำว่าเทวดารักษาในบทแผ่เมตตาของสัตยธรรมคือรักษาอย่างไรก็ตามเหตุเหมือนเราเคยรักษาสัตว์เลี้ยงที่บ้านบ้างไหมล่ะหรือเราเคยเมตตากับฝูงบ้างไหมล่ะนะก็คล้ายๆกันได้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะทำอะไรให้ได้100%แล้วมันจะกลายเป็นว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิอีกนะซึ่งพระเจ้าบอกไม่จริงไม่ใช่โสดาบันต้องละความเห็นผิดตรงนี้ได้สุขทุกข์หรือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีใครในโลกบันดาลให้เธอดีเธอเลวเธอไปนรกเธอขึ้นสวรรค์เธอได้ยศเธอได้ตำแหน่งเธอจงไม่มีโลกขึ้นอยู่กับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของคนคนนั้นนะกรรมคนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นกับคนอื่นกระทำแล้วคนนี้ส่งผลไม่ใช่คนนี้ทำคนนี้ก็เอาไปสินะเนี่ยต้องไล่เรียงอย่างนี้ไหนว่าพระเจ้าบอกไม่ให้มีสรณะอื่นของโสดาบันแล้วโสดาบันบูชาเทวดาได้หรือไม่นะเพราะเห็นในคู่มือฆราวาสเขียนว่าอริยสาวกบูชาเทวดาได้ด้วยแบบนี้ไม่ขัดแย้งกันกับเรื่องมีใครโดนบันดาลอะไรหรือนะก็อย่างที่บอกโยมให้อาหารสัตว์กินก็ยังได้ให้อาหารหมูหมากาไก่กินแสดงว่าเราบันดาลให้มันอิ่มได้ใช่ไหม มันจะไม่มีการกระทบกันเกี่ยวข้องกันเลยล่ะการนิยมเอาน้ำยาไปราดปลวกหมดไปลังหนึ่งนี่ไงพระเจ้าบอกบันดาลไม่ได้เนี่ยฉันจะบันดาลให้ปลวกตายทั้งลังเนี่ยฉันบันดาลได้ก็คิดผิดอีกอ่ะใช่ไหมมันไม่แน่นอนนะบางทีอาจจะตายก่อนไปบันดาลมันก็ได้นะนั้นสัตว์เป็นไปตามกรรมหมดนะจากรังสิตธัญบุรีการสร้างพระพุทธรูปทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่มากนั้นมีอานิสงส์มากอย่างที่เขาทุ่มเทแรงกายแรงเงินสร้างอย่างไรเทียบกับการถวายสังฆทานการทอดกฐินเป็นอย่างไรความมุ่งมั่นเพื่อการสร้างพระเพื่อความสำเร็จทางโลกหรือไม่พระเจ้าไม่เคยตรัสบอกอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปเลยเป็นคำแต่งใหม่ที่เขียนกันขึ้นเองว่ามีอานิสงส์มากอย่างนั้นอย่างนี้ ก็อยู่ในนั้นน่ะในอะไรนะชาดกอ่ะในหนังสือเดรัจฉานวิชาไปอ่านดูสินะถูกแต่งขึ้นเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่เรื่องการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยนะอันนี้บอกว่าพระสูตรที่โลกจะไปพบดวงอาทิตย์7 ดวงผมอนุมานว่าโลกเคยพบดวงอาทิตย์ดวงที่7มาแล้วได้ไหมว่าโลกเคยผ่านดวงอาทิตย์ดวงที่7มาแล้วหลายครั้งอาจเป็น100 ครั้งล้านครั้งถ้าเป็นอย่างนี้เวลาของพระเจ้าก็ไม่เกินจริงโลกน่าจะดับเกิดเหมือนกับทุกอย่างเหมือนกันคำว่าโลกหน้าอาจจะเป็นโลกที่เกิดขึ้นในครั้งหน้าก็ได้เพราะเท่าที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์กันได้โลกนี้ก็เกิดมาแค่ 4,000 ล้านปีมีพระสูตรใหม่ใส่หลายเรื่องเช่นน้ำตามากกว่าน้ำมหาสมุทรเวลาแสนกับนะอันนี้ต้องไปอ่านในภพภูมินะพระเจ้าบอกตั้งแต่การเกิดของระบบสังสารวัฏมาเลยนะคำว่าพราหมณ์ที่พระศาสดาตรัสหมายถึงผู้ใดมีหลายความหมายนะพราหมณ์ต่างคนต่างบัญญัติความเป็นพราหมณ์พราหมณ์ของพระเจ้าก็คือผู้ที่สิ้นราคะโทสะโมหะผู้ที่รู้อริยสัจสี่รู้มรรคมีองค์8นะนี่ถึงจะเป็นพราหมณ์ในแบบของพระศาสดาท่านพระอัสสชิเกิดอาพาธกายสังขารระงับกายสังขารได้อย่างลำบากจึงไม่ได้สมาธิที่เกิดคิดว่าเราไม่เสื่อมหรือหนอพระเจ้าให้ตรัสได้เห็นความไม่เที่ยงนะได้ยังไงคำย่อไว้ผมอ่านแล้วไม่เข้าใจไปหาอ่านพระสูตรอื่นได้พระสูตรเรื่อง
ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในพุทธเจ้าตรัสไปเยอะมากเป็นร้อยเป็นพันนั่นแหละนะพระอาจารย์คะอีกรอบค่ะพอดีโยมแม่ท่องอิทธัปปัจจยตาได้อะค่ะก็คิดว่าไม่น่าเป็นห่วงแต่ขึ้นอยู่กับสติจะทันหรือเปล่าตอนกายแตกใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ถ้าระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ก็ละสังโยชน์5ได้จะได้ไปบอกท่านให้มีสติระลึกถึงบทธรรมบทนี้ก็ท่องได้ใช่ไหมก็ท่องได้ค่ะก็ดีท่องให้คล่องเลยให้ขึ้นใจตัวอื่นไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็ให้เข้าแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอะไรมีอะไรมีอะไรเกิดอะไรเกิดเนี่ยให้เขาเข้าใจตรงเนี้ยเขาเข้าใจว่ามันเร็วมากเร็วกว่ากระพริบตาอีกไอ้ที่ไปเกิดเนี่ยแน่นอนแค่นั้นนะก็ให้เขาทันเท่าที่ทันเขาทันตัวไหนอ่ะให้เขาจับตัวนั้นในสายปฏิจจ์เนี่ยเวทนาเขาทันเวทนาตัดที่เวทนาเขาทันที่ความอยากรู้ตอนนี้อยากละรีบวางนะอย่างเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆฝึกใช่เพิ่งมาหรือเปล่าโยมเพิ่งมาละเผอิญได้ฟังของพระอาจารย์ขึ้นมาใน YouTube ก็เลยเปิดฟังดูแค่ประมาณเดือนนี้เองค่ะแล้วก็เลยอยากจะมาที่นี่อะค่ะวันนี้มีโอกาสเลยมากันทั้ง3คนค่ะยังใหม่มากนะใหม่มากค่ะนั่งเสพครบไปเรื่อยๆกันค่ะแต่รู้สึกว่าก็เหมือนกับใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราฟังมาหรือมาอ่านหนังสืออะไรบางอย่างแล้วก็ยังรู้สึกแปลกๆเงี้ยค่ะแต่มาที่นี่ก็โอเคได้ยินแล้วก็รู้สึกใช่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยชวนกันฟังคือคำพระเจ้าตรงๆเลยเจ้าค่ะนะมันเราเข้าใจไม่เข้าใจก็เพราะฟังจากพระพุทธเจ้าและภิกขุก็มีหน้าที่ถ่ายทอดคำพระเจ้าแค่นั้นนะเอาไปฝึกปฏิบัติไปทำตามรับเผยแผ่คำพระเจ้าออกไปนะมหาบุรุษมีคนเดียวในโลกในสัพพัญญูมีคนเดียวนะงั้นก็มีคำถามว่าการที่เราสามารถจากนี้ไปแล้วปฏิบัติให้ได้เป้าหมายคือพระโสดาบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ากรรมที่เราเคยทำมาทั้งหมดเนี้ยค่ะจะส่งผลหรือว่าจะช่วยการที่เราปฏิบัติต่อไปเนี่ยกรรมที่ผ่านมาเราจะช่วยยังไงได้บ้างคะหมายถึงกรรมเก่าจะช่วยหรือเราจะกรรมอะไรที่เราผ่านมาในชีวิตปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคือถ้าเป็นโสดาบันแล้วเที่ยงแท้ต่อนิพพานแล้วเนี่ยนะการที่เป็นอริยบุคคลเนี่ยหมายถึงเรากำลังจะปล่อยวางสิ่งที่เรายึดถืออยู่เรากำลังปล่อยวางระบบของกรรมเลยระบบของกรรมเนี่ยคือระบบของการทำงานของขันธ์ห้าที่วิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในขันธ์ทั้ง4คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร4ธาตุเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นกรรมหรือเป็นภพหรือเป็นที่ตั้งของวิญญาณซึ่งวิญญาณเป็นคนเข้าไปตั้งอาศัยนี่คือระบบของมันตราบใดเรายึดถือธรรมชาติทั้ง5เนี่ยสัตว์คือผู้ยึดถือจะเป็นไปตามขันธ์ห้าเนี่ยคือเป็นไปตามกรรมนั่นเองแต่ถ้าเราประพฤติมรรค8เรากำลังประพฤติเพื่อการปล่อยวางไอ้5ธรรมชาตินี้ว่าไม่ใช่ของเรากรรมก็เท่ากับโละไปเลยไม่มีระบบทั้งหมดไม่เกี่ยวหาตัวตนเราไม่มีตัวตนเราอยู่ไหนปกติตัวตนเราจะอยู่ในขันธ์ห้าไม่ขันธ์ใดก็ขันธ์หนึ่งแต่พอเราถอนอุปทานหมดแล้วไม่มีตัวเรากรรมจะไปชดใช้ใครจะไปหาใครเราออกจากระบบไปแล้วอย่างนี้ระบบที่ไม่ใช่กรรมก็คืออสังคตะหรือนิพพานในนิพพานไม่มีระบบของกรรมเพราะไม่มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าระบบของขันธ์ห้าถูกเรียกว่าสังคตธรรมระบบที่มีการเกิดแก่เจ็บตายนี่สังคตธรรมแต่อสังคตธรรมเกิดแก่เจ็บตายไม่มีเนี่ยคือวิธีแก้กรรมหรือดับกรรมที่ถูกต้องอันนี้ที่ว่ารู้สึกว่าฟังจาก YouTube แล้วมีความรู้สึกมีกำลังใจกับชีวิตของตัวเองค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็คิดว่าเราเป็นคนดีระดับหนึ่งแต่ก็ยังทำไม่ดีอยู่เยอะมีทำกรรมอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าเรา3คนพยายามที่จะรักษาศีล 5มาก็
ก็หลายปีแล้วก็บอกลูกตั้งแต่เล็กเรื่องศีลห้าแต่มันก็ยังมีการผิดพลา ไม่ ด พอ หลายๆอย่าง โยมให้ศีล5บริสุทธิ์ก็ยังไม่พอไง ใช่ ยังไม่พ้นนรก ใช่ใช่รู้สึกกันอย่างนั้นเสร็จแล้วมาฟังของพระอาจารย์แล้วก็รีบไปบอกแฟนนะคะว่าเอ้ยเหมือนกับเรามีความหวังแล้วนะ ว่าอย่างน้อยเราก็ยังแบบ มีความหวังที่จะปฏิบัติต่อไปแล้วเราก็เหมือนกับจะพ้นนรกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาแล้วจะเวรกรรมตามทันเราไปถึงเมื่อไหร่เราจะหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกน่าจะเห็นทางแล้ว ค่ะ เป็นวิธีที่ถูกต้องคนไม่เข้าใจเรื่องกรรมเยอะ ก็จะวนอยู่ในเรื่องของกรรม แล้วไปสร้างวิธีแก้กันที่ผิดนะถ้าเราเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องเนี่ยเราจะรู้เลยไม่มีใครแก้ได้เลยนะต้องตัวเราเองที่จะทำความเข้าใจด้วยปัญญาว่ากรรมเป็นยังไงมารู้ระบบของกรรมอย่างละเอียดนะอย่างเงี้ย ใช่ไม่งั้นก็จะเกิดเศร้าหมองเหมือนกันค่ะว่าที่ผ่านมาเราทำกรรมตรงนั้นตรงนี้อุ๊ยเราพลาดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะยังไงเราต้องรอคอยสิ่งที่เราจะได้รับกรรมอย่างเงี้ยค่ะ นี่ต้องรอ มันก็เป็นเศร้าหมองแล้วก็ทุกข์อยู่เหมือนกัน กรรมในปัจจุบันที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยพระเจ้าบอกว่าจะส่งผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ส่งผลเป็นเวทนาในปัจจุบัน นั่นคือหลงเหลือสุดท้ายแล้วสมมติโยมปฏิบัติจนเป็นอรหันต์และกรรมที่โยมทำในปัจจุบันนี้จะเป็นไงมันจะส่งผลมาสู่ขันธ์ของโยมนะเป็นเวทนานะที่เราจะต้องได้รับ อย่างเช่นองคุลิมานเนี่ยนะก็ถูกข้อขว้างปาด้วยก้อนหินก้อนดินท่อนไม้นะจีวรขาดสังฆติขาดเลือดออกศีรษะแตกนะผู้เจ้าก็หันไปเตือนอดทนไว้องคุลิมานดีกว่าต้องไปเกิดในนรกกับในเดชานเปรตวิสัยแค่นี้เรื่องเล็กน้อยนะองคุลิมานก็อดทนอย่างเนี้ยเรื่องกรรมเนี่ยถ้าเข้าใจแล้วไม่มีอะไรเลยนะเราจะรู้สึกเลยอย่างโยมว่าเราจะมีกำลังใจขึ้นว่าใช่ละไม่งั้นเรามองกรรมไม่ออกแล้วมันก็คนก็บอกนอนเนื่องจะเอายังไงดีว่าอยู่ๆมันเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วใครจะไปรู้มันโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ถ้าเรารู้วิธีเนี่ยเราก็รู้เลยอะไรจะโผล่ขึ้นมาก็ตามจิตต้องไปรับรู้และจิตเองก็ไม่ใช่ของเราดังนั้นทุกขณะจิตไม่ใช่ของเราหมดเลยนะนั้นเราก็ปฏิเสธตลอดเห็นจิตเกิดดับตลอดถ้าโยมถอนอุปทานในสิ่งที่เรียกว่าจิตได้แก่เจ็บตายก็ไม่มีนะพระเจ้าอุปมาเนี่ยเหมือนเราเห็นคนทำการวัดเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ยบอกเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไรสาวกบอกนั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราใช่ไหมเราเห็นอะไรก็ตามตั้งแต่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราผู้สังเกตไม่ได้หายไปตามมันไม่ได้ตายไปตามมันนั่นแหละผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตจะเป็นคนละตัวกันประเด็นตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเป็นปัญญาที่พระเจ้าเรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะคือความยึดถือจะหมดไปเพราะปัญญาตรงนี้ปัญญาตรงนี้จะเรียกว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราทีนี้พระเจ้าไม่ได้ให้มองแค่กิ่งไม้ให้มองร่างกายซึ่งตอนนี้เราบอกเป็นเราอยู่ตาของเราหูของเราจมูกของเราแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่โอ้มันลื้อความเชื่อเยอะนะลื้อความเชื่ออย่างขนาดใหญ่เลยจากรูปพอจะลื้อความเชื่อได้พอลื้อได้เสร็จพระเจ้าบอกสังโยชน์5สิ้นอนาคามีนะอริยบุคคลขั้นที่3แต่โยมต้องลื้อความเชื่อในเรื่องของจิตอีกโยมก็ยังคิดจิตก็ของเราเนี่ยเรารู้เราเห็นเรารู้สึกโอ้โหเจออีกขนาดใหญ่นามธรรมนี่ยิ่งลึกเลยก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูงอีก5ตัวที่ระดับอรหัตมรรคต้องเดินมรรคตรงนี้นะ
ดังนั้นผู้ละสังโยชน์5ได้หรืออนาคามีเนี่ยละได้แค่5ตัวเบื้องต้นในส่วนของกายแค่นี้ซึ่งประกอบด้วย5อายตนะตาเห็นรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายมาโยมวางอุเบกขาได้ไหมทันทีดุจกระพริบตาสังโยชน์5สิ้นใช่ไหมเนี่ยบางทีวางทางตาได้ทางหูไม่ได้วางทางหูได้ทางลิ้นไม่ได้นะและทางลิ้นเนี่ยใน5ตัวเนี่ยลิ้นแรงสุดเคยสังเกตไหมเวลาตาชอบหูชอบด้วยไหมเวลาหูชอบจมูกชอบด้วยไหมไม่พ่วงกันแต่ลิ้นเนี่ยพ่วงทุกอายตนะตาเห็นอาหารลิ้นอยากไหมอยากหูเขาบอกเนี่ยร้านเนี่ยอร่อยส้มตำนี่ดีได้ยินลิ้นอยากด้วยกลิ่นมาผ่านจมูกหอมๆนะไปเดินที่ฟู้ดคอร์ทเอาละลิ้นอยากด้วยลิ้นเนี่ยขอพ่วงโดยทุกเรื่องเลยพระเจ้าบอกคุมลิ้นอย่างเดียวเนี่ยละสังโยชน์ได้5ตัวเลยนี่ใครจะเห็นแง่มุมพวกนี้บ้างไงโยมพอพระเจ้าตรัสว่าเราใคร่ควรเลยเฮ้ยมันเกี่ยวกันยังไงวะเนี่ยคิดแทบตายใช่ไหมอ๋อมันเกี่ยวกันอย่างนี้เนี่ยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาพระเจ้าสอนอะไรเนี่ยโยมลองมาโยนิโสมนสิการน้อมไปเพื่อเห็นตามที่เป็นจริงหรือมาใช้เรียกว่าธรรมวิจยะใคร่ควรสอดส่องธรรมเป็นใจเลยโอ้โหพระเจ้าพูดไม่ผิดเลยเป๊ะใช่ไหมผู้ใหม่เหมือนกันอาจารย์คะแล้วคุมใจอย่างเดียวได้ไหมคะคุมใจอย่างเดียวได้ตัวดีเลยธรรมชาติ5ตัวเนี่ยใจเป็นตัวเดียวที่สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดถือทิ้งความคิดไม่สนใจอย่างเดียวอยู่กับก็ใครเป็นคนไปรู้ความคิดก็ใจนั่นแหละก็ไม่สนใจนั่นแหละใจเป็นคนไปรู้ใจหรือวิญญาณเป็นผู้ที่ไปตั้งอาศัยใน4ธาตุธาตุมันก็มี5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใจมันคนไปตั้งใน4ธาตุนี้นี่ความรู้โสดาบันต้องรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจาก4ธรรมธาตุนี้เห็นนะนั้นโยมคุมใจอย่างเดียวเนี่ยหลุดหมดเลยนะนั่นน่ะท่านี้คุมใจอย่างเดียวจะเอาใจมาอยู่กับอะไรถ้าเอาใจไปคิดเพ้อเจ้อก็ร่างกายพังเนี่ยพระเจ้าก็บอกเอาใจมาอยู่กับกายกายมันจะได้รับการรักษาไว้ถ้าโยมเป็นคนใจลอยเดินถนนเสร็จไหมเสร็จอย่าใจลอยเอาใจมาอยู่ที่กายไว้หลักการแค่นี้ไม่มีอะไรมากทำไปหลุดพ้นได้แน่นอนแล้วกายก็ได้รับการรักษาโยมดูว่าเวลาใจไปตั้งที่ไหนเนี่ยที่นั่นคือเกิดใจหลุดจากที่ไหนที่นั่นคือดับดังนั้นถ้าโยมไม่เอาใจมาอยู่ที่กายกายดับถูกต้องไหมนี่แหละดูให้ดีๆพระเจ้าอุปมาขนาดว่าถ้าใจเธอเคลื่อนออกจากกายเท่ากับว่าเธอเนี่ยถูกเอามิดดาบฟันคอขาดแล้วนะเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดที่ตัดเรื่องกายคตาสติเปรียบด้วยหม้อน้ำมันไงนะให้บุรุษถือหม้อน้ำมันเนี่ยที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อมีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำชายหนุ่มทั้งหลายที่ได้ยินก็พากันเดินไปดูมีบุรุษคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินไปดูกับเขาเหมือนกันแต่พระเจ้าบอกให้ถือหม้อน้ำมันนะที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อขณะเดียวกันก็มีบุรุษอีกคนเนี่ยถือดาบตามไปข้างหลังนะบอกว่าถ้าบุรุษคนนี้ทำน้ำมันหกแม้เพียง1 หยด เขาจะเอามิดดาบฟันคอให้ขาดบุรุษคนนั้นก็ประคองหม้อน้ำมันไปเรื่อยเดินไปพอไปถึงหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำผู้เจ้าถามสาวกว่าบุรุษคนถือหม้อน้ำมันเนี่ยจะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมันหม้อน้ำมันหยดเดียวตายนะโอ้โหเดินทางมาแทบตายไม่สนใจอะไรเลยประคองหม้อน้ำมันอย่างเดียวผู้เจ้าจึงบอกหม้อน้ำมันพระองค์เปรียบด้วยกายคตาสติ
การระลึกอยู่ที่กายระลึกอยู่ที่หม้อน้ำมันหยุดอยู่ตรงนี้อย่าหกประคองไปเรื่อยๆนะเนี่ยละนันทีใช่ถ้าเกิดถ้าเราเหลือบไปปุ๊บจิตส่งออกปุ๊บตายทันทีเห็นนะจิตเคลื่อนปุ๊บเนี่ยรูปกายตายแล้วเห็นนะแต่เพราะมันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาบอกว่าจิตมีดับมีมา ใช่ พอจิตไปก็ดับตรงนี้ จิตไปเกิด ใช่ จิตไปอยู่ตรงนั้นกลับมาใหม่ ตรงนั้นดับก่อนแล้วมาใหม่ ถูกต้อง อ๋อโอเค ไม่ใช่จิตวิ่งไปตรงโน้นวิ่งมาตรงนี้นะเพราะมันเกิดดับเร็ว ไม่ได้เข้าใจมา คนทั้งหลายก็เลยคิดว่า จิตเราวิ่งไปโน้นจิตวิ่งไปอารมณ์นั้นจิตเอาแล้วจิตเมื่อไหร่ตายอ่ะจิตก็เป็นอมตะสิจิตไม่ตายนะดังนั้นใครพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดในพระเจ้าตำหนิเลยโมฆะบุรุษผู้ว่างเปล่าใช้ไม่ได้ เป็นความเข้าใจผิดที่เป็นเรื่องใหญ่ ที่ถ้าเข้าใจผิดแบบเนี้ยไม่สามารถถอนอุปทานในสิ่งที่เรียกว่าจิตออกมาได้พระเจ้าจึงบอกปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับนะมันจะไม่มีวิธีตรวจสอบตรวจเช็คว่าจิตมันเกิดดับยังไงเนี่ยดังนั้นขณะที่จิตเคลื่อนออกไปเนี่ยพระเจ้าบอกจะมีตายและมีเกิดนะนั่นคือจิตดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิดเราดึงกลับมาปุ๊บดวงนั้นดับดวงนี้เกิดจิตดวงใหม่ตลอดพระเจ้าบอกจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเหมือนพยับแดดส่องมาเนี่ยมีเมฆบังนะพอเมฆบังก็แดดหายเมฆผ่านไปก็แดดส่องเมฆใหม่มาบังอีกก็แดดหายส่องหายเกิดดับตลอดเนี่ยพยับแดดพระเจ้าจะอุปมาแสงเนี่ยเปรียบเหมือนจิตหรือวิญญาณเนี่ยนะตัวฉากเนี่ยเปรียบเหมือนตัวธาตุสี่เนี่ยนะรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นฉากที่รับแสงนะนั้นแสงจะไปปรากฏที่ฉากถ้าฉากไม่มีแสงจะไม่ปรากฏดังนั้นแสงกับฉากเกิดพร้อมกันอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นั้นรอยแดดที่ปรากฏตรงฉากเนี่ยพระเจ้าจะเรียกวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งรอยแดดมันก็มาจากลำแสงถูกต้องไหมจะบอกว่ามันอันเดียวกันหรือคนละอันก็ได้ถ้าไม่มีลำแสงจะมีรอยแดดไหมไม่มีนะแต่ลำแสงเราก็ไม่สามารถเห็นได้ถ้าไม่มีฉากมารองรับเห็นไหมโอ้โหดูความละเอียดของพระเจ้าบัญญัติเนี่ยทุกอนูเลยทุกจุดเลยละเอียดมากนะไอ้กิริยาที่รู้แจ้งเนี่ยรอยแดดตรงเนี้ยพระเจ้าเรียกกิริยาที่รู้แจ้งดังนั้นใครจะบัญญัติกิริยาที่รู้แจ้งโดยปราศจากฉากหรือที่ตั้งเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ชัดไหมโยมจะบัญญัติรอยแดดโดยไม่มีฉากมารองรับเป็นไปได้ไหมไม่ได้จะบัญญัติกิริยาที่รู้แจ้งโดยไม่มีอารมณ์มาตั้งอาศัยว่ามันรู้อะไรโยมบอกว่ารู้อะไรอ่ะมันต้องรู้อะไรสักอย่างในสี่ธาตุมันถึงจะครบองค์ประกอบดังนั้นการบัญญัติอะไรขึ้นมาก็ตามต้องมีสองธาตุเสมอคือผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้นะนี่คือการทำงานของวิญญาณกับนามรูปสายปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเป็นการอธิบายตัวนี้แค่นั้นเองว่าวิญญาณกับนามรูปเนี่ยทำงานกันยังไงนะพอมันอิงกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพชาติชรามรณะเกิดเนี่ยต้องค่อยๆค่ายคนดีๆต้องฟังบ่อยๆแล้วก็แปลกนะคะฟังบ่อยๆแล้วซ้ำๆของพระอาจารย์นะคะก็ไม่รู้สึกเบื่อแต่ฟังแล้วตอนแรกก็ยังเหมือนกับงงๆพอฟังแล้วฟังอีกก็จะเข้าใจได้เรื่อยๆแต่ตัวเองยังไม่สามารถที่จะอธิบายหรือพูดได้แต่พอฟังอีกครั้งหนึ่งก็เข้าใจอีกขึ้นไปเรื่อยๆค่ะได้พระเจ้าให้อาศัยฟังเนืองๆฟังบ่อยๆก็คือ
โยมอ่านเองเนี่ยบางทีมันแกะไม่ออกอะแกะได้ตามกำลังอินทรีย์ของแต่ละคน ก็เหมือนกับโยมเมื่อเช้าก็อ่านพระไตรปิฎกมาเป็น10 ปีก็เขาก็เพิ่งมาแกะได้เมื่อฟังเราพูดเรื่องสัตว์ดังนั้นมันมีคำพระเจ้าในนั้นที่เรายังแกะไม่ได้อีกเยอะมากเพราะภูมิปัญญาของพระเจ้านี่มหาศาลนะนั้นแต่ละคนก็เก็บประเด็นไปได้คนละนิดคนละหน่อยแล้วแต่ใครเก็บได้ประเด็นใหญ่ประเด็นเล็กแค่ไหนนั่นน่ะอันนี้ถ้าโยมฟังที่อาตมาเชื่อมโยงพระสูตรเนี่ยโยมก็จะเอากลับไปไข้ควรได้พอโยมกลับไปอ่านพระสูตรทีอ๋อใช่ละที่ท่านบอกอันนี้เชื่อมันนี้นี่เชื่อมันนี้นี่เชื่อมันนี้โยมจะเห็นจริงตามนั้นหมดเลยก็ไวขึ้นนะแต่จริงๆโยมก็สามารถทำได้ด้วยการพึ่งตนพึ่งธรรมอาศัยตัวเองกับธรรมะของพระองค์เสพครบบ่อยอ่านมากฟังมากโยมก็จะเข้าใจได้เองเนี่ยดังนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องอาศัยใครก็ได้พระเจ้าจึงบอกใครก็ตามในโลกนี้ต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะอาตมามาเสพครบตอนแรกอาตมาจะถามใครไม่มีใครให้ถามเลยไม่รู้จะถามใครพูดมันไปคนละภาษาหมดเลยครูอาจารย์กับไปเรื่องหนึ่งถามไม่ได้ก็เสพครบไหมไปให้มากขึ้นมากขึ้นเข้าใจเองเข้าใจมากขึ้นและถ้าเราเข้าใจผิดพระสูตรจะขัดกันถ้าเราเข้าใจผิดสักเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะไปขัดกับพระสูตรอื่นเราจะรู้เลยเอ้ยเราเข้าใจผิดแล้วพระสูตรไม่เชื่อมโยงกันแต่ถ้าเราเข้าใจถูกมันจะเชื่อมกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งโยมจะรู้สึกว่าโยมอ่าน5 เล่มจากพระโอษฐ์เนี่ยเข้าใจหมดเลยตอนแรกๆอ่านก็เข้าใจแต่เหมือนไม่เข้าใจนะเก็บไม่หมดนะต่อไปจะละเอียดขึ้นแจ้งขึ้นเรื่อยๆเป็นไปเองก็ถึงบอกว่าถ้าไม่มีโอกาสมาก็ไม่ได้เป็นปัญหาเราฟังบ่อยๆพึ่งตนพึ่งทำได้นะตรงนี้เป็นความเลิศของคำพระพุทธเจ้าซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีในคำสาวกนะนั่งไปสักพักเนี่ยแล้วไม่มีรู้สึกไม่มีลมหายใจรู้สึกตัวตนหายไปแล้วก็รู้สึกว่าจิตจะเป็นสมาธิอะค่ะแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะเห็นการเกิดดับพระเจ้าตรัสสมาธิทุกขั้นเลย9 ระดับทำอย่างนี้เท่านั้นอุปมาเดียวกันอีกนะเหมือนนายขมังธนูซ้อมยิงหุ่นฟางก็คือพอรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าพอจิตมันเริ่มจะเฉไปคิดไปทางอื่นเราก็จะรู้แล้วก็ตามจิตมาอยู่ที่เดิมอย่างนั้นหรือเปล่าคะใช่ขณะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่ามีอะไรเกิดอะไรดับไม่ว่าจะสงบขั้นใดก็ตามพระเจ้าบอกขันธ์ 5ยังทำงานอยู่ในความสงบระดับรูปสัญญาส่วนอรูปสัญญาที่วางรูปได้เนี่ยขันธ์ 4ยังทำงานนะเธอนั้นตามเห็นซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโลกเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตัวตนให้ดำรงจิตไว้อย่างเงี้ยนะแล้วในที่สุดเนี่ยจะสามารถน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้นี่คือกิจ2 อย่างที่เธอทั้งหลายพึงกระทำจิตนิ่งเห็นเกิดดับทำแค่นี้2 อย่างจิตนิ่งก็สมถะคือเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวให้จิตตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียววิปัสสนาก็คือปัญญาก็คือการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปอย่าให้ออกไปนอกกรอบนี้มันจะหลุดออกนอกทางต้องตีกรอบเข้ามาในนี้รู้อะไรมาก็ตามตีเข้ามาในเรื่องอริยสัจ 4เกิดดับอย่างเดียวเพราะตัวนี้เป็นตัวให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นอริยะเนี่ย แล้วตอนที่นั่งสมาธิบางครั้งจะมีความรู้สึกว่าพอนิ่งสงบปุ๊บเนี่ยจิตไม่ออกนอกกรอบไม่ออกไปไหนแต่ว่าตั้งมั่นแล้วก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนความสงบสักอย่างอยู่ช่วงระหว่างหน้าอกอะค่ะแล้วเขาก็จะนิ่งอยู่ตรงนั้นคือไม่ไปไหนเลยเหมือนอะไรที่ว่างเปล่ามันหมายถึงอะไรคะไม่มีอะไรเราสังเกตไม่ทันเราต้องนั่งอยู่อย่างนั้นต้อง
ตามเขาดูเขาอย่างนั้นหรือเปล่า พระเจ้าบอกว่าให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูดีๆไอ้ที่ตั้งมั่นที่ว่านิ่งไม่มีอะไรขยับมีขยับสมาธิทุกขั้นมีขยับหมดเลยพระเจ้ายืนยันขันธ์ห้าทำงานขันธ์สี่ทำงานนะเว้นสัญญาเวทิตานิโรธเนี่ยนิ่งไม่มีอะไรเกิดดับนอกจากต้องออกจากสมาธิแล้วเข้าไปใหม่ออกมาแล้วเข้าไปใหม่ถึงจะเห็นเกิดดับนะดังนั้นพระเจ้าจึงสอนให้เข้าไปเฝ้าดูจิตที่นิ่งนั้นอีกทีเฝ้าดูดีๆขณะที่เฝ้าดูอย่าเพลินต่อรสอร่อยของสมาธิหรืออย่างน้อยพอถึงโยมจะไม่เห็นอะไรเกิดดับแต่เมื่อออกจากสมาธิให้โยมรู้ว่านี่มันดับไปแล้วนะเพราะสมาธิก็อยู่ไม่ได้ตลอดมีการเกิดมีการดับนะอย่างเนี้ยอาจารย์คะในจุดนี้เนี่ยอาจารย์คะของในจุดนี้ก็คือการที่เราเป็นผู้ดูความตั้งมั่นแต่อย่าไปเป็นตัวตั้งมั่นซะเองใช่ไหมคะก็ถ้าเราดูมันก็ไม่เป็นอยู่แล้วไงตอนเราดูมันก็เป็นนะแต่พอเราดูไปมันก็ไม่เป็นนะเพราะว่าขณะ กว่าจะมีปัญญาเห็นตรงนี้มันก็ต้องเห็นการเกิดดับของสมาธิหลายครั้งหลายรอบบ่อยแต่บางคนอินทรีย์แก่กล้าเห็นทีเดียวหลุดพ้นเลยอย่างพระสารีบุตรนะท่านไม่สนใจอะไรได้สมาธิกี่ขั้นก็ตามพระสารีบุตรเลยไม่ได้อิทธิปาฏิหาริย์อะไรเพราะปัญญาท่านมากท่านยิงมาที่อริยสัจอย่างเดียวแต่เป็นคนชำนาญในสมาบัติทุกอย่างเลยทำได้หมดพระสารีบุตรแต่ทำได้แล้วก็เห็นว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปไร้สาระหมดเลยทุกอันเลยสมาธิมันจะดีจะนิ่งขนาดไหนโอ้ไร้สาระที่สุดก็ดับเราออกมาอ้าวดับไปละไม่ใช่ทำแท้นะยังเป็นทำฝ่ายเกิดดับก็ไม่เข้าไปยึดถืออย่างเนี้ยแค่นั้นเองเรื่องสมาธินี่พระเจ้าจึงไม่เคยเอาสมาธิมาเป็นเครื่องวัดอริยบุคคลการได้สมาธิแต่ละขั้นที่สูงไปขนาดไหนก็ตามไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นอริยบุคคลแต่คนคนนั้นกำลังได้ฐานะอันปราณีตละเอียดเพราะนั่นคือกรรมคือสัญญาหนึ่งในขันธ์ที่จิตกำลังไปตั้งอาศัยเป็นเรียกว่าเป็นสัจจะสัญญาอันละเอียดนะเพราะฉะนั้นเรากำลังได้แค่อารมณ์อันหนึ่งที่มีอยู่ในโลกซึ่งอารมณ์อันนี้เป็นกรรมฝ่ายดีคือเป็นเนื้อนาดีนั่นเองนะเพราะที่ตั้งของจิตก็คือกรรมนะดังนั้นสมาธิต่างๆเนี่ยจะจัดเป็นกรรมที่ดีเป็นผืนนาดีจิตไปตั้งอาศัยปุ๊บงอกเร็วยมตั้งอธิษฐานพุทธเจ้าบอกตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตสำเร็จประโยชน์เร็วในทิฏฐธรรมด้วยในปัจจุบันดังนั้นถ้าอยากให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนั่งสมาธินะพอได้สมาธินั่นคือผืนนาดีแล้วอธิษฐานจิตเลยเดี๋ยวสำเร็จอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นพระเจ้าจึงบอกว่ากรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรมเวลาถัดมาอีกซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนผืนนาเนี่ยเราจะเห็นชัดนะโยมหว่านเมล็ดพืชในผืนนาไม่ดีกว่าจะงอกก็ต้องนานนึกถึงการทดลองสมัยเป็นนักเรียนเอาถั่วเขียวนะไปเพาะถั่วงอกใช่ไหมถ้าดินไม่ดีโอ้ยกว่าจะงอกเมื่อไหร่มันจะงอกนี่ไปดินดีแฝบงอกแล้วนะให้ผลทันทีเห็นไหมผืนนาดีเนี่ยคือตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปเนี่ยโยมได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะเนี่ยอันนี้ก็จัดเป็นผืนนาดีแต่ยังดีไม่มากนี่แค่รูปธาตุถ้าอารูปธาตุเนี่ยดีมากเลยนะเป็นระดับอารูปพอเข้าใจเนาะอาจารย์คะสั้นๆค่ะสั้นๆถ้าจะละตัวตนได้ก็คือก็ต้องเท่ากับว่าเห็นวิญญาณเป็นธาตุธรรมชาติ
เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดนามรูปมันแค่นี้กันสอง ถูกต้อง อันนี้เท่านั้นเอง ใช่ ก็คือปฏิจจสมุปบาทไปใส่ ใช่ การจะนามรูป เพราะตอนแรกๆเราจะคิดว่าวิญญาณคือชีวิตไง คือฉัน เหมือนชีวิตคือฉัน ค่ะ แต่พอโยมเห็นวิญญาณเกิดดับไปเรื่อยโยมจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยวิญญาณมันก็ไม่ต่างกับท่อนไม้ ก้อนดิน มันจะแบบว่าเปลี่ยนทิฏฐิเปลี่ยนความเห็นเราเลยว่าใช่เว้ยวิญญาณมันก็เกิดดับตามภาษาของมันอย่างเนี้ย แล้วพอมาย้อนดูพระเจ้าบอกพยับแดดฟองน้ำโอ้โหใช่เลยนะมันจะชัดขึ้นมา พอโยมชัดขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บการที่โยมจะเข้าไปยึดในองค์ความรู้ใดเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะน้อยลงตามภูมิธรรมที่เราขยับขึ้นไปทีนิดนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันค่อยๆละเอียดขึ้นนั้นการที่คนนั้นจะมีความทุกข์เพราะอารมณ์นี้มันก็ลดลงไงลดลงนั้นอริยบุคคลก็ทุกข์มากน้อยไปตามลำดับทุกข์นิดนึงคืนนึงปล่อยได้2 คืนปล่อยได้3 คืนหรือว่าไล่มากระพริบตาเดียวทุกข์เกิดจาก5 อายตนะถ้าคนละสังโยชน์5ได้ก็ไม่ทุกข์แล้วแต่ยังทุกข์ทางใจใช่ไหมยังวางไม่ได้พอภูมิธรรมสูงขึ้นทางใจนิดนึงปุ๊บรู้จักวางอย่างเงี้ยสาธุค่ะ เข้าใจไหม ใช่มากตอนนี้สาธุค่ะ ใช่ไหมแล้วพอทุกข์ในปัจจุบันไม่มีแล้วคนนั้นพยากรณ์ตัวเองได้ไหมว่าข้างหน้าเนี่ยทุกข์ไม่มีแน่นอนใช่ป่ะเนี่ยทุกอย่างไม่มีอะไรที่ยึดถือไม่สนใจ อาจารย์ก็ขอโอกาสนะครับถ้าเกิดเราเห็นความตั้งมั่นของจิตแล้วเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะเห็นเกิดดับในขณะนั้นแล้วเราโพสักขะแล้วเราจะเกิดเป็นจิตที่สว่างขึ้นมาแล้ว มันคือการคือว่าสักขะเนี่ยก็จะใช้กับอรหันต์อย่างเดียวคือสุดท้ายของการปล่อยวางคือปล่อยหมดนะหลุดพ้นแต่ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นแล้วเราก็ เนี่ยโอ้โหใช่เลยไม่เอาอะไรละอันเนี้ยระดับเนี้ยจะเรียกว่าเป็นลักษณะของปฏินิสสักขะคือสลัดคืนปล่อยวางเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวมันจะกลับมาอีกนิดนึงนะยังไม่เต็มรอบยังไม่สุดปุ๊บมันก็จะเข้าไปสู่สมาธิในแต่ละระดับจิตก็จะเข้าไปสงบนิ่งสักพักหนึ่งอย่างเนี้ยนั้นก็แล้วแต่จิตใครมีกำลังมากก็จะสงบไปตามลำดับอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นการสงบจากปัญญาเห็นละวางเรามีสุตตะปุ๊บก็เห็นปฏิบัติไปปุ๊บก็เฝ้าดูตามที่พระเจ้าตรัสนะเหมือนมันมีไกด์ไลน์คำสอนของพระเจ้านะเหมือนจะชี้ให้เราเห็นนะมองตรงนี้นะสังเกตตรงนี้นะดูตรงนี้นะไม่งั้นเราสังเกตเองมองไม่ออกกว่าจะมองออกใช่ไหมใช่ครับฉะนั้นมุมในการมองในการสังเกตเราจะชัดขึ้นเนี่ยนั้นเมื่อเราเห็นปุ๊บมันก็มีความเชื่อมากขึ้นโอ้ใช่จิตไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราอันเนี้ยความทุกข์จะหมดไปทีละขั้นภูมิธรรมในการเป็นอริยบุคคลก็จะสูงขึ้นจนทั้งสุดท้ายสลัดคืนหมดโวสักขะก็เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะอย่างเงี้ยแต่มันวันนั้นมันจิตมันจะตั้งมั่นมากแล้วเราก็จะเห็นมันค่อยๆเห็นมีความคิดเกิดขึ้นมาหนึ่งความคิดนะฮะแล้วมันก็ค่อยๆจางคลายไปค่อยๆเราก็โภคสักขะตอนนั้นใช่แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเข้าสมาธิไม่ได้แล้วก็สมาธิไม่ได้ครับก็ไม่เป็นไรนะไม่ยึดอะไรนะสมาธิก็เป็นของไม่เที่ยงนะแต่นั้นถ้าในช่วงสุดท้ายเนี่ยคือเราจะไม่ยึดถือสิ่งที่เรียกว่าจิตดวงใหม่เกิดก็ไม่ยึดถือนะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นการหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตเห็นไหม
อันนี้ถ้ามันยังไม่หลุดพ้นมันจะไปเกาะอารมณ์นั้นเกาะอารมณ์นี้เกาะต่อไปอารมณ์มันจะเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปแบบมาให้เราตามสังโยชน์เนี่ยสังโยชน์เบื้องสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีอารมณ์ที่เรายังวางไม่ได้เราวางอารมณ์นี้ได้กระพริบตาไปเจออารมณ์ใหม่โอ้โหไม่กระพริบตาเลยอยู่นานเลยไปเจออารมณ์ใหม่โอ้โหนี่อยู่นานเข้าไปอีกใช่ไหมคนโน้นด่าเราวางได้พอคนใกล้ชิดเราด่าเราวางไม่ได้เลยเนี่ยมันก็มีอยู่ที่อุปทานเรามีมากน้อยกับใครแค่ไหนยังไงมีอุปทานมากความคาดหวังมากกระทบปุ๊บมันก็ปล่อยได้ยากขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้เราต้องฝึกไปเรื่อยๆปล่อยเร็วขนาดไหนครับปล่อยเร็วขนาดไหนพระเจ้าก็ให้กระพริบตาขนาดกระพริบตานี่ถ้าเกิดก็ยังสร้างภพนะยมดูว่ายมรู้เรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้ววางได้ดุจกระพริบตาก็เท่ากับว่าจิตไปรู้แล้วภพเกิดแล้วเมื่อภพเกิดแล้วเนี่ยเท่ากับจิตดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิดยังไม่เร็วพอนะเนี่ยแค่พระเจ้าชมวันนี้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้วใช่ไหมต้องเร็วกว่านั้นเพราะในการวางเนี่ยโยมต้องวางระหว่างรอยต่อของจิตดวงที่ดับแล้วดวงใหม่จะเกิดเนี่ยโยมเห็นทันไม่เอาวางตรงนี้ซึ่งมันยากสุดๆใช่ไหมคนจะหลุดตรงนี้ได้ก็คืออรหันต์นั่นเองเห็นรอยต่อของจิตแต่ละดวงเลยทันขนาดนั้นซึ่งโยมกำลังเห็นกำลังเข้ามาเห็นเพราะละนันทิได้เร็วขึ้นเรื่อยๆดังนั้นใครละนันทิได้เร็วผู้เจ้าจึงใช้เป็นเครื่องวัดกำลังในการภาวนาไงให้คนนี้ภาวนาเก่งนี่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศอย่างเนี้ยแสดงว่าเราต้องจับจิตไว้กับกายตลอดเวลาใช่ให้มากที่สุดพอมันจะไปเราก็ดุดมันทิ้งก่อนใช่นั่นนะหลักการแค่นี้ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่ให้จิตไปผูกกับอารมณ์อื่นเอามาผูกไว้ที่นี่เสาเขื่อนเสาหลักนี่นั่นนะแล้วทำให้ชินให้ชำนาญพอโยมจะตายก็ง่ายแล้วทีนี้ชำนาญแล้วทำมาตลอดใช่ไหมก็เอาจิตเกาะกับกายไว้พระเจ้าก็บอกกายคตาสติเนี่ยอัญชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าไม่หลงลืมพอก่อนตายโยมเอาจิตเกาะกับกายได้ก็แสดงว่าจิตเนี่ยไม่ไปในสามขันธ์ที่เหลือไม่ไปสร้างการเกิดพอกายแตกทำลายปึ้งพระเจ้าบอกวิญญาณจะหาที่ตั้งไม่ได้จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถสร้างรูปนามขึ้นมาได้เพราะความเป็นเราจริงๆมันไม่ใช่วิญญาณอยู่แล้วไงพอวิญญาณไม่มีที่ตั้งปุ๊บตัวเองจะรู้จักตัวเองขึ้นมาทันทีเลยว่าเราคือตัวสุญญตาในความว่างนะที่เข้าไปยึดขันธ์ห้านั่นน่ะคือตำแหน่งของการหลุดพ้นนะพระเจ้าจึงบอกว่าถ้าราคะคือความพอใจในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้วอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงวิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้หลุดพ้นคือวิญญาณเนี่ยหลุดจากการตั้งอาศัยในอารมณ์แต่ละอันเรียกหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นดังนั้นขณะที่หลุดพ้นเนี่ยยังไม่เป็นอรหันต์นะมีซอยขั้นตอนไปอีกเพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นคือรู้จักตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่ขันธ์ห้าแล้วเป็นความตั้งมั่นตรงนี้เป็นความว่างตรงนี้เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองรู้จักตนเองว่าตนเองเป็นสภาวะของความตั้งมั่นก็ยินดีรู้จักแล้วอุ๊ยเราไม่ใช่ขันธ์ห้านะเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเพราะสภาพนี้ไม่มีความหวั่นไหวไม่มีการมาการไปนะเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนปรินิพพานนิพพานคือความดับเย็นก็รู้จักตัวเองไม่หวั่นไหวปุ๊บก็ดับเย็นจากการเข้าไปยึดถือขันธ์ห้านะไม่มีอุปทานแล้วนะก็ปรินิพพานเฉพาะตนเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเนี่ยการเกิดเนี่ยการเข้าไปยึดถือแล้วมันจะไปสร้างการเกิดเนี่ยสิ้นละนะพรหมจรรย์อยู่จบแล้วคือการประพฤติปฏิบัติเนี่ยอยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นมีกิจอื่นไหมที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างเนี้ยไม่ได้มีอีกไม่มีกิจอะไรต้องทำเนี่ยนั้นเห็นไหมคำทุกคำของพระเจ้าเนี่ยมีความหมายทุกคำเลยไม่มีแบบว่าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยในคำพูดพอดีเป๊ะนะ
ยิ่งอ่านคำพระเจ้ายิ่งโอ้โหยิ่งสุดยอดนะเนี่ยสัพพัญญูคนเดียวในโลกที่ทำคำพูดได้นะถูกต้องละเอียดปราณีตที่สุดสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสาธุ